จะเลือกเครื่องมือแต่ละทีนะคะกว่าจะหาเจอนะนานมากๆเลยนะเพราะว่ามันมีเยอะมากเลยนะคะแต่คลิปนี้นะคะจะช่วยคุณเนี่ยหาเครื่องมือได้ง่ายขึ้นสะดวกมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันได้เลยนะคะทีนี้นะคะวิธีการที่เราจะตั้งค่าในการหาเครื่องมือง่ายๆนะคะก็ให้เราเลือกโมเดลที่เราต้องการก่อนนะหลังจากนั้นมาที่ modify นะคะแล้วทีนี้โดยปกติเนี่ยเราก็จะคลิกเลือกเครื่องมือตรงนี้ใช่ไหมแต่ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาตั้งปุ่มเครื่องมือใช้งานง่ายๆกันนะคะก็มาที่ตรงนี้นะคะ configure ตรงนี้นะคะคลิกได้เลยหลังจากนั้นมาคลิกที่ตัวแรกได้เลยนะคะคลิกเลยโดยปกตินะคะมันก็จะมีเครื่องมือที่เขาเลือกไว้ให้เรานะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเลือกเครื่องมือที่เราต้องการเองนะก็เดี๋ยวคลิกลากนะคะค้างไว้แล้วก็กลับไปที่ตรงแถบนี้ได้เลยนะคะคลิกที่ปุ่มนะคะค้างไว้นะแล้วก็ลากมาได้เลยมันก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้ให้นะคะโดยปกติเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอากี่ช่องนะก็เดี๋ยวสัก6ช่องก่อนนะคะแล้วก็มาที่แถบทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะมันก็คือแถบเดียวกันกับไอตัว modify list ตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือที่เราใช้เป็นประจำใช้บ่อยๆนะคะลากมาได้เลยก็อย่างเช่นนะในคลิปนี้ก็จะเป็น edit poly นะคะedit ตัวนี้นะคะคลิกได้เลยben bevel พวกนี้นะคะ bevel profile นะdisplay อะไรพวกนี้นะคะเดี๋ยวไปเพิ่มเติมภายหลังได้นะวิธีการเพิ่มเติมแล้วก็มาคลิกตรงปุ่มตรงนี้นะคะเพิ่มได้เลยนะแต่ในคลิปนี้เดี๋ยวเอาที่6ก่อนนะคะพอได้แล้วนะคะเราก็กดโอเคได้เลยทีนี้ก่อนที่จะทำอย่างอื่นนะให้เรามาคลิกที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะคลิกนะแล้วก็เลือกโชว์ตรงนี้ได้เลยโชว์ปุ่มนะคะบัตเทิลตรงนี้ทีนี้ไอแถบพวกนี้นะคะปุ่มพวกนี้มันก็จะขึ้นตามเครื่องมือที่เราเลือกไว้นะคะวิธีการใช้งานนะก็มาเลือกโมเดลที่ต้องการได้เลยนะคะแล้วก็มาคลิกที่เครื่องมือที่จะใช้งานได้เลยทีนี้มันก็ใช้งานได้แล้วนะคะเรียบร้อยเราไม่ต้องไปหาไอ้ที่ modify list ตรงนี้เพิ่มเติมนะคะก็มาคลิกปุ่มที่เราเลือกไว้ได้เลยนี่ก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะก็ไปปรับใช้กันได้เลย